วันนี้เราก็อยู่กันที่น้ำตกแสงจันทร์นะครับผมตอนนี้พี่เล็กกำลังอาบน้ำพี่เล็กเย็นไหมครับเย็นไหมครับพี่เล็กเย็นไหมเราอยู่ที่การท่องเที่ยวครับโอ้โหนี่คือจังหวัดศรีสะเกษเด็กยิ้มนะยิ้มแน่สองนิ้วเขามาถามเจ้าหน้าที่เขาบอกว่ายังไงว่าอันกินกาแฟก่อนตอนแรกอะเราได้ทำไหมอันกินกาแฟขึ้นไปดูขาขึ้นก่อนแล้วลงมานี่ครับมาอาบน้ำที่นี่โอเคครับแล้วเราแค่ไปต่อครับผมสำหรับวันนี้ครับอยู่ที่น้ำตกแสงจันทร์นะครับผมน้ำก็มีให้เล่นอยู่นะครับตอนนี้ช่วงนี้ก็น้ำมีให้เล่นอยู่ครับขอบคุณครับ